ในคืนมืดสนิทเสียงร้องไห้ดังขึ้นจากป่าชาวบ้านเรียกมันว่าแม่รำพันธ์หญิงสาวผู้ถูกข่มเหงจนเสียชีวิตเสียงของเธอเรียกร้องให้มีคนช่วยแต่ใครก็ตามที่ตามเสียงไปมักจะหายไปในความมืดเพื่อไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวของเธอสัญญาณเตือนที่ให้รู้ว่าอย่าเข้าไปใกล้เพราะความเศร้าโศกของเธอจะกลายเป็นการล่อลวงให้ตกหลุมพรางแห่งความตายหากคุณได้ยินเสียงนั้นอย่าหันไปมองเพราะคุณอาจกลายเป็นเหยื่อถัดไปของเธอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปนะจ๊ะ